ออมวันเปิดรีสอร์ททั้งทีเธอไม่ชวนเพื่อนซีที่เป็นเด็กเลี้ยงควายมาหรอทำไมจริงควายคงเต็มรีสอร์ทแล้วมั้งเนี่ยควายต้องเป็นใหญ่เฟิร์นแน่ๆเลยที่แกล้งเราเยอะๆนะเจ้าเพชรให้มันคุ้มกับราคาแสนสองหน่อยพูดกับเจ้าเพชรรู้เรื่องด้วยเลยลูกรู้เรื่องสิพ่ออย่าลืมนะหนูเป็นเจ้าของมันนะกินไปกินไปอย่าหายใจแรงด้วยไปเลยเฟิร์นน้าเฟิร์นสวัสดีค่ะลมอะไรหอบเธอมาเนี่ยก็ตั้งใจมาหาเธอนี่แหละคุณแม่หนูไปเล่นกับเจ้าเพชรนะคะไปสิลูกเจ้าเพชรไม่ได้เจอกันนานเลยนะคิดถึงไหมเนี่ยกินเยอะๆเอ้ากินอีกกินสิรีสอร์ทเป็นไงบ้างล่ะออมเสร็จแล้วเฟิร์นบ่ายนี้เราก็จะเปิดอย่างเป็นทางการอย่าลืมไปด้วยนะยินดีด้วยนะออมแต่แขกน่าจะเยอะเด็กเลี้ยงควายอย่างเราน่าจะไม่เหมาะหรอกเฟิร์นพูดอะไรอย่างนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะและอีกอย่างนึงถ้าไม่มีเธอเราก็คงไม่มีอย่างทุกวันนี้งั้นถ้าหาคนเลี้ยงเจ้าเพชรได้เราจะไปนะไม่สิเฟิร์นเธอต้องไปให้ได้น้องดาวกลับหรือยังลูกยังค่ะคุณแม่เดี๋ยวเพื่อนแม่เขาจะมาแล้วนะอีกแป๊บนึงค่ะเจ้าเพชรยังไม่อิ่มเลยบ้านสวนเด็กยิ้มสวยจังเลยนะสวัสดีค่ะนะโบ๊ทพี่กีตาร์พี่วันสวัสดีจ้าแหมหน้าอย่างยายวันเนี่ยต้องเรียกป้าแล้วกีตาร์ได้เจออะไรกันมาหรือยังลองท้องกันมานิดนึงแล้วโอ้ยออมเธอสร้างรีสอร์ทได้อลังการมากเลยถามจริงเหอะหมดไปกี่ล้านเนี่ยเห็นคุณแม่บอกว่าหมดไป 2,000 ล้านค่ะพี่กีตาร์เฮ้ย 2,000 ล้านหรือ2ล้านเอาดีๆไม่เท่าไรหรอกนี่สินทั้งนั้นน่ะเออออมวันเปิดรีสอร์ททั้งทีเธอไม่ชวนเพื่อนซีที่เป็นเด็กเลี้ยงควายมาหรอเฮ้ยทำไมจริงควายคงเต็มรีสอร์ทแล้วมั้งเนี่ย พวกเธอก็ยังเหมือนเดิมเนาะชอบดูถูกคนอื่นโหยออมขำๆนะเออเป็นเรื่องเป็นเรื่องเราเข้าห้องพักกันดีกว่าได้ได้น้องดาวพาพี่ๆเขาขึ้นไปดูห้องพักก่อนได้เลยค่ะนะโบ๊ทพี่วันพี่ตั้งพี่เล้งขึ้นกันไปก่อนเลยนะเดี๋ยวตามไปออมเรื่องที่เรารบกวนเธอเป็นไงบ้างได้เดี๋ยวคนที่เขาจะช่วยเขาจะมาหาตอนสายๆขอบใจมากนะออมไม่เป็นไรเราเพื่อนกันอะไรที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยขอบใจนะเออเราเห็นบ้านหลังสีชมพูสวยดีนะอ๋อหลังนั้นน่ะเหรอเราสร้างไว้สำหรับ VIP อ่ะยังไม่เปิดเลยงั้นเราขอประเดิมได้ไหมออมขอบใจมากนะออมนี่แหละสมแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันฉันขอไปดูห้องพักของฉันกันนะเจ้าเพชรอย่าไปกินดอกไม้เขานะเฟิร์นอ้าวออมดีใจนะที่เธอมาเข้าไปหาอะไรกินข้างในก่อนไปไม่ดีกว่าเราว่ามาทำธุระเสร็จเราก็จะรีบกลับไม่เอาอ่ะเฟิร์นเราไม่ยอมหรือว่าเธอรังเกียจเราไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นก็เข้าไปในงานสิแล้วเจ้าเพชรล่ะหืมแค่ควายตัวเดียวเดี๋ยวเราจัดการเองเพชรมานี่มาลูกมาเพชรโอ้ยขนมนี่น่ากินป่ะอืมไอ้ดิบดิอืมอร่อยอืมแน่ๆเลยที่แก
ียกเราเหม็นก็เหม็นอย่ากัดนะอย่ากัดอย่านะเฮ้ยมามีขนมไทยหากินยากเนี่ยนี่ดูดิอร่อยเนี่ยอร่อยมากเลยสีน้องดาวคะนะโบ๊ทคุณแม่หนูไปไหนเนี่ยลูกเห็นคุณแม่บอกว่าจะไปรับเพื่อนนะคะนู่นไงมาแล้วค่ะมาเถอะนะเฟิร์นนี่ทุกคนจำเฟิร์นได้ไหมนะพ่อสวัสดีค่ะโอ้โหไม่เจอกันตั้งนานกลิ่นควายเหม็นหึ่งเลยนะเนี่ย อ๋อทำไมเธอเอาเด็กเลี้ยงควายมาร่วมงานล่ะเฟิร์นอย่าไปฟังพวกนี้เลยไปหาอะไรกินกันดีกว่านี่หยุดเลยเด็กเลี้ยงควายเธอจะแกล้งฉันเหรออ้าววันใจเย็นๆเฟิร์นไปแกล้งอะไรเธอก็มันเอาควายไปผูกไว้ที่หน้าห้องฉันนะสิมันหยาบกันชัดๆเดี๋ยวฉันเป็นคนเอาไปผูกเองไม่เกี่ยวกับเฟิร์นฮะเธอแกล้งฉันทำไมออมฉันไม่ได้แกล้งฉันเอาไปผูกตรงนั้นเพื่อมันจะถ่ายมูลออกมาฉันจะไปทำปุ๋ยแล้วไปเอ๊ะออมอันนี้ใช่ใช่ตามจำนวนที่เธอต้องการแหละหุยออมขอบใจนะเธอเป็นเพื่อนรักที่ฉันพึ่งพาได้จริงๆส่วนเธอเด็กเลี้ยงควายออกไปจากงานเดี๋ยวนี้วันเลิกดูถูกคนอื่นเขาสักทีเถอะออมไม่เป็นไรฉันมันตัวปัญหาฉันกลับก่อนก็ได้เฟิร์นเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาซองเงินของเธอคืนไปด้วยฉันไม่เอาแล้วอะไรเนี่ยออมก็คนที่ช่วยเหลือเธอไม่ใช่ฉันแต่เป็นเด็กเลี้ยงควายที่เธอดูถูกไงละวันอะไรนะเฟิร์นอะไรนะวันเงินตั้งแสนนึงนะไม่ใช่น้อยๆแบบนี้ฉันจะไปหามาจากที่ไหนสร้างรีสอร์ทใหญ่โตวันที่เธอเห็นน่ะฉันกู้หนี้มาทั้งนั้นอะฉันรู้จักกับคนคนนึงจะลองไปถามให้แต่ฉันไม่รับปากนะว่าจะได้หรือเปล่าเฟิร์นสวัสดีค่ะเฟิร์นจำวันเพื่อนสมัยเรียนได้ไหมจำได้คนที่ชอบแกล้งเราอะเหรอทำไมเหรอออมพอดีวันเดือดร้อนเรื่องเงินมาขอยืมเราแต่เราไม่มีให้อะเฟิร์นฉันก็เลยมาลองถามเธอเผื่อเธอจะช่วยวันได้เฟิร์นฉันขอโทษให้ฉันยืมเงินก้อนนี้นะไม่งั้นธุรกิจฉันพังแน่ๆเฟิร์นไม่ต้องคนนิสัยแบบนี้ต้องได้รับบทเรียนไม่งั้นเขาจะเป็นขยะของสังคมออมเราเพื่อนซีกันนะเพื่อนซีฉันมีคนเดียวก็คือเด็กเลี้ยงควายคนนี้ไปเฟิร์นไปเลี้ยงควายกันออมเฟิร์นออมจำไว้นะครับเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากมิตรภาพระหว่างเพื่อนเป็นสิ่งที่สวยงามควรค่าแก่การรักษาไว้เพื่อนที่ดีควรดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่ใช่เพื่อนที่แค่หวังเรื่องเงินเรื่องทองกับผลประโยชน์ของตัวเองพอใครไม่มีประโยชน์ก็เขี่ยทิ้งคนแบบนี้อนาคตจะไม่มีใครคบด้วยนะครับยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน